This is a traditional clothes that's been worn from Burma. So, and here they carry on the tradition. เนาะอันนี้เป็นสุดไทยลื่นเขาแต่ว่าอยู่พม่ามาจากพม่าเนาะอันนี้เพิ่นก็อยู่เดินพวกเขาเนี่ยเพิ่นก็ใส่ขึ้นกันส่วนนี้ก็งามเนาะเอาล่ะฟังเสียงเบิ่งกันนะหัวหน้าสมาคมเขาอยู่นี่ดูให้เพิ่นอธิบายอีกหน่อยนึงเนาะโอ้ยก็อธิบายบ่ได้มันเป็นพวกของพม่าโอเคแต่ว่าอยู่ในอันน่ะของอันน่ะของอันนั้นนี่มันสุดพม่าอยู่ทางอันน่ะว่าอันน่ะสุดลืออยู่ทางพม่าโอเคขอบใจสุดนี่ก็งามหลายเนาะสีก็งามอีกโทษถ้าผู้ใดจะเห็นนะบินมาเดินเบอร์เขานี่Morning. It's early in the morning right now, so we're on the way to the temple, and we're gonna have the parade at the temple this morning. So this is the first. It's quite early for us actually. สบายดีเนาะมื้อนี้ก็ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่แต่เวลาก็ขึ้นเนาะแล้วก็สิพากันไปนะไปวัดนี้เพิ่นสิไปแห่ของทานเทื่อนี้เป็นเทื่อธมิตรแล้วที่ว่าพากันไปแห่ของทานแต่เช้ามื้อนี้อยู่ดีก็หนาวอีกมื้อนี้นะมีประมาณ20ปลายองศาในปัจจุบันนี้อาจจะนำไปเบิ่งว่ามีไผมาได้อยู่วัดเฮาเนาะเป็นอะไรคนทั้งหลังนะสิฮอดวัดแล้วสบายดีเดี๋ยวจะพากันไปวัดเด้อถ้าอยากกินอยากทานก็มาเด้อมื้ออื่นก็ทานอีกมื้อนี้มีทานอย่างมื้ออื่นอยู่วัดทานผักกฐินถ้ามีเวลาก็มาทานน้ำผักก้าวนี่ป้าโทษเสียวซียังได้หมดสบายดีครูบาเมื่อวานเนี่ยมันก็ไปส่งสการอยู่อาริโซนาพนบินมหอดเมื่อเช้านี่1 โมงเช้าเพิ่นว่าเมื่อเช้านี่มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลยThey are making the offering right now. Still, to me, still quite a bit early in the morning. แล้วก็ใส่บาตรต้นนี่เนาะต้นของวัดอันนี้นะเนาะพอดีแม่ก็มาเมื่อนี้นะแม่ก็มาเฮ็ดบุญนำบางยีน่าโดยแดงอันนี้เมืองคำแม่นะอยู่เมืองคำอยู่เมืองคำวันไหนแม่นะเหมือนแดงมาเลยแดงเอาอันนั้นเป็นใกล้ลูกหลานที่แม่ยังอยู่พุ่นหลายอยู่อ่ะแต่ไปแอบที่แน่นี่ไปเมืองลาวเมืองยังกับไปหมดร้านยังอยู่คนกระเป๋าไหมอยู่ใส่ยืนดำได้ปุ่นนะไม่เดียวอีจันอีกองลูกหลานแล้วก็อันชาเมืองคำก็อีจอยอีถ้ำไม่เดียวนั่นอุ่นก็ลุมหยกIt's good to see that people here still wearing traditional clothing, even though the old, the young, so even the young, they're still wearing the traditional clothing here. No, nóใส่ชุดงามแท้นี่นะใส่ชุดงามแท้เข้ามานี่ใส่ชุดสมัยอันนี้ชุดเท่านี้โอ้แม่เนาะ
เนื้ออย่าประมาณยอดอย่าประมาณให้เบิ้งเนื้อให้เป็นเบิ้งได้มันได้สุดกับบักงามบางนี่นะอ้าวจะขึ้นออกไปแล้วนะเดี๋ยวว่าโอ้ยไปอยู่แล้วใครเอามีมันดูเราไม่ดับงามเนาะมีแต่สุดงามน่าละเข้ามาเนี่ยโอเคครับขอบใจหลายๆสบายดีเนาะมื้อนี้ก็เบิ่งนูพวกกันนะพี่น้องเฮามานี่ก็ใส่ชุดประเพณีของเฮามาเนาะก็เบิ่งทรงผมกับแม่นี่เขาจะห้องว่าเก่าผมเนาะ This is traditional clothing that we wear normally when we go to temples or a special event. Look at how good it is. อันนั้นสุดเจ้าใส่นี่มันสุดอย่างไรนี่อันนี้ต้องใส่นี่พี่นั่นสุดไตลือบางชิ้น2ปนานสุดไตลือเขาเด็ดๆอันนี้นะงามหลายเนาะขอบใจละลายขอบใจหลายรายงานมีเขาใช้หนักมาหลากหลายหนักมาซื้อเขาแล้วไว้กินขนมหันไปสอบเพราะไว้หนักอีกคืนแล้วไว้หนักเลยวันหันไปสอบสิ่งอะไรมันพอใจ People are getting ready to parade around the Buddhist hall here. นี่ก็จะกำลังเตรียมเนาะสีแห่ของทางอ้อมวัดแต่ว่าอากาศยังเย็นอยู่เนาะอยู่นี่This is the first time that we have a parade early this morning, and the temperature is still about 25 degrees right now. ครูบาเพิ่งออกมาพอดีนะ So the monks gonna lead the parade here. ครูบาเพิ่งเสียเป็นผู้นำครูบาเพิ่งมาฮอดแล้วเนาะครูบาเพิ่งเป็นเจ้าภาพเนาะ So the ครูบาPang is the host for this ceremony. So he also got the head monks here at the temple. Here we go. It's cold, but still a lot of turnout. Somebody. Nào nó. Mình quần áo mình thôi.
ปารินิอาริยปารินิอาริยทัจจังอาริยทัจจังอาริยวักกังอาริยวักกังอาริยธรรมังอาริยธรรมังอาริยกุลังอาริยเป็นสุขสุขเถิด สัพเพสัพพะอาริยูปัสสายาสุขิตาหุนตุตุตาปัมจันตุสัพเพสัพพะสัพพะหลายให้เป็นเพื่อนตูสุขีเจ็บตายด้วยทั้งหมดทั้งสิ้นเวลา The ceremony today is done now, so all the guests are invited to have some lunch. แล้วก็พอดีเนาะพิธีกับพอดีจบลงมื้อนี้เนาะสิขอขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับถ้าผู้ใดยังไม่ได้ subscribe ถึงกับกรุณาอย่าลืมกด subscribe ให้เนาะ Thank you again to the subscriber who's already subscribed to our channel and who have not subscribed yet. Please do click subscribe for us. And thank you so much for watching. See you next clip.